จากไร่บางแพที่รักครับวันนี้มาดูคุณย่าทิพย์ช่วยกับรถไถปั่นหน้านี่เลยครับนี่คุณย่าทิพย์นี่เลยครับนี่เป็นไม่เป็นก็ทำได้ครับนี่เลยครับนี่เก่งมากเก่งมากช่วยกันนี่เลยครับมาใช้โรตารี่ยันมากครับนี่ตอนนี้โซ่มันหย่อนหน่อยจะต้องไปตั้งโซ่ใหม่โอเคท่านี้ก่อนค่ะวัตตาเน